ถ้าคุณกำลังมองหาลำโพงบลูทูธที่ให้พลังเสียงแบบจัดเต็มเบสแน่นลึกและรองรับการใช้งานคาราโอเกะ Sound High-end รุ่น d426 คือคำตอบ d426 โดดเด่นคือพลังเสียงมาพร้อมชุดลำโพงที่จัดเต็มสุดๆดอกซับ HK 6.5 นิ้ว 2 ดอกให้เสียงเบสแน่นลึกกระหึ่มสะใจดอกเสียงกลาง JBL 3 นิ้ว 4 ดอกเสียงร้องคมชัดละเอียดครบทุกย่านดอกแหลม HK 2 นิ้ว 2 ดอกเสียงสูงใสกิ้งไม่บาดหูกำลังขับ 400 วัตต์ให้พลังเสียงที่ดังกระหึ่มแต่คมชัดลองมาฟังเสียงจากลำโพงดูครับ Reaching out, I call your name, but you're not around. I say your name, but you're